สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องเกลียบุคคลนะครับวันนี้ผมกับน้องเด้จะมานอนที่น้ำตกนะครับน้ำตกพามปีนะครับทีนี้พวกผมก็จะนอนที่นี่นะครับครับดูนี่ครับน้ำตก อ่าสวัสดีครับพี่ก็จากช่องคนแบกเป้นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ครับเนาะวันนี้เราจะมานอนที่น้ำตกพันปีกันนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้มานอนนานมากๆแล้วนะพี่นะนี่นะครับพี่ปิมันตัดไม้เพื่อที่จะซ้ำแขนทำที่นอนนะครับนี่ผมจะตัดไม้ต้นนี้นะครับ
ยากว่าฮะรู้เปล่าว่ามันก็กินนี่ก็กินกินอยู่ดีKatanya ada juga sahabat. Oh, kita ini.ตอนนี้นะครับพี่ๆผมก็ได้ทำที่นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็กลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือผมจะหุงข้าวกับข้าวนะครับพี่ๆมันอยู่ในเขาอยู่ในอันนกมันนอนเนี่ยใช่ก็ดูนี่ดูเราใจเรานี่เองไม่เป็นไรจะไม่ทำไรไหนแล้วนอนได้ครับตาสบายเลยนะครับสวยนี่ครับนกมันสวยสวยมากตอนนี้นะครับเพิ่งจะต้มมาม่าใส่ด้วยเห็ดนะครับแล้วจะใส่ด้วยไข่
และซ้อมใบอยู่กับ2 คนอยู่ในป่าเนี่ยมีแค่ไหนกินแค่นั้นนะครับกินไปง่ายๆเลยครับพี่ๆมีไข่3 ฟองนะครับจะต้มมาม่านี่นะครับพี่ๆเห็ดคนได้มาจากเพื่อนๆเนาะต้มใส่มาม่านี่นะครับอาทิตย์ตอนนี้เราก็จะเขียนดูดอกหนึ่งเพาะ ตอนนี้นะครับพวกผมก็หุงข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะกินข้าวแล้วนะครับ มีเมนูก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็อันนี้อะไรวะ เห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดใส่บะหมี่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำพริกกับมะเขือ ผักมะเขือ ทำมะเขือตรงนี้นะครับ แบบร้านหมึก ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราจะข้าวนอนก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็พวกผมก็ดึกขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นอนสนุกมากครับ อากาศมันก็หนาวด้วยนะครับ โอ้นอนไม่อยากจะลุกเลยแล้วครับพี่ๆตอนนี้ก็พวกผมต้องน้ำร้อนแล้วก็จะกินกาแฟก่อนนะครับนี่นะครับพี่ๆเวลาตื่นขึ้นมาก็บรรยากาศน้องแดกก็อยู่นี่ นี่ครับคือสุกมากเลยเช้าวันนี้เราจะกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับ เมนูก็จะมีน้องเด็กครับทำแกงมื้อเช้านี่ครับ แกงมาม่าใส่ไข่ ครับ แล้วก็จะมีแกงเหลือง แกง มื้อเช้า บะหมี่ใส่เห็ด ครับ แล้วก็น้ำพริกใช่ปะ ใช่แค่นี้ก็พอแล้วนะ เดี๋ยวมากินข้าวกันเลยนะครับโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อยที่ตอนนี้นะครับพวกผมก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งพวกผมจะเก็บข้าวของกับภาระที่เอามาจากบ้าน แล้วต้องเดินทางกลับบ้านนะครับอุ้ย เฮ้ยเดินดีเซ่ได้แล้วนะครับพี่ๆตัวหนึ่งนี่โยงลงมาอีกแล้วเอาแล้วก็ละโอ้โหตัวใหญ่ได้แล้วได้อีก ห โอ้ ล่ ย นเลยหล่นแล้ว โอ้ เสียดายโอ้ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เมสซี่โว้ยเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นะนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะโอ้ยใหญ่อีกแล้วเมสซี่โว้ยโอ้ยตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ตัว ตัวใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยเฮ้ยโอ้ยตัวนี้ใหญ่สุดละมั้ง ใหญ่อยู่ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับพี่นี่ตัวเป็นนี่นะครับพี่ได้ปลาเยอะเนี่ยเหมือนพวกเนี้ยโอ้โหปลาทองภูเขาลุงให้คุณลุงเขาตอนนี้นะครับพวกผมก็เก็บพักผ่อนเสร็จแล้วนะครับผมกับน้องเดียวก็ต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อผมต้องกดด้วยนะครับ